ไปหากินไปชอนป่าโอ้ยอยากตายสิโอ้เท่านะว่าวผู้เดียวเด้เหมือนป่าคือจมผู้เดียวน่ะบ่นผู้เดียวเนาะเมื่อยแห้งเนาะโอ้โอ้ไปเกล็กขอกล็อกก็ไปหาหน่อไม้นะคิดว่าไม่ยังเจ้ายังอยากได้อะไรณปัจจุบันนี่แบบจำเป็นอะไรสำหรับเจ้าไหมเท่าจำเป็นอะไรในเฮือนเจ้านี่จำเป็นนะจำเป็นอะไรคิดว่าโอ้คันมีผู้ช่วยเหลือนี่เขากินกับเครื่องนุ่งเนอะลูกเขากินบ่สำคัญเลยเขากินเนาะเขากินพบแม่เฒ่าเพิ่นกำลังสานสวิงท่านผู้ชมอยู่กันจะคนแม่เฒ่านะคนเดียวเจ้าบ่เอาลูกผัวได้ซับบ่ได้บ่โอ้แม่เฒ่าอยู่คนเดียวท่านผู้ชมเราสานสวิงสานขายบ่สวิงนี่เจ๊บ่เปลี่ยนเช่นโอ้แลกเปลี่ยนสิ้นโอ้ไหนคนมาเด่นคนบ้านคนในพระไทยบ้านมาลินบ่แม่นร้านบ่อยู่ผู้เดียวบ่เฮือนหลังนี้กะผัวก็บ่มีตายเพิ่นเสียดนแล้วบ่ดนแล้วเจ้าก็บ่ได้ลูกบ่ลูกชาวอยู่เฮือนมันลูกสาวไปอยู่นำผัวแล้วเอาผัวคนบ้านใดบ้านตะนางโอ้ลูกสาวนี่ไปอยู่เฮือนผัวได้ลูกสาวผู้นึงแม่นบ่สองเอาไปอยู่นำผัวหมดนี่คือฮีตของคนเผ่าบลูเด้อท่านผู้ชมเนาะฮีตเผ่าบลูนี่มันเอาผัวเลยผู้หญิงเอาผัวต้องไปอยู่เฮือนผัวเนาะอยู่เฮือนเฮาบ่ได้บ่แม่เฒ่าได้บ่อยู่เฮือนเฮานี่ผัวไม่อยากอยู่เขาบ่อยากสู้เนาะคนเผ่าบลูนี่บ่อยากสู้เด้อท่านผู้ชมเนาะแบบเป็นเคยสู้นะเขาบ่อยากสู้เขามีแบบว่าความเชื่อถือแบบว่าถ้ามาอยู่เฮือนเมียแล้วมันเฮาเป็นคนต่อยต่ำแม่นบ่แม่เฒ่าแบบว่ามันเป็นเคยสู้แล้วต่อยต่ำหมายถึงว่าเฮาเป็นคนทุกข์แล้วเฮาจังมาอยู่นำเมียแม่นบ่คนบ่รู้เขาคิดในนั้นแม่นบ่ตามที่เบาจอยฮู้จักแต่คนลาวเฮานี่ธรรมดาเด้คนลาวไปสู้เมียก็ธรรมดาในชัดเดียวอยู่เฮือนเนาะที่นี่แม่เฒ่าบ่อยากอยู่นำแม่เฒ่าเพิ่นได้ลูกสาว2คนก็ไปอยู่นำผัวหมดเขาแต่งเมื่อหมดอีกอย่างฮีตของคนเผ่าบลูคือข่อยมาแต่งเอาเจ้าต้องไปอยู่เฮือนน้ำข่อยแต่งในชัดไปแต่งฮีตนะงอนบ่มีแต่งแต่ฮีตซื่อแต่งแต่ฮีตไปชื่อมันเราทงน่ะบ่อยากอยู่ด้วยเฮือนแม่นะผัวมันบ่อยากไปอยู่แม่นคนเราเทิงนี่บ่อยากอยู่เฮือนแม่เฮือนเมียอยากอยู่เฮือนตัวเองอยากเอาเมียนี่มาอยู่เฮือนตัวเองนั่น 100% นี่ 95% ท่านผู้ชมต้องไปเอาเมียมาอยู่เฮือนเนาะเฮ็ดได้ก็ต้องเอาเมียมาอยู่เฮือนบ่ยอมมาอยู่เฮือนเมียเนาะมีงานแล้วก็อยู่เฮือนเขาเด้อลูกมีติดช่างที่ฮีตของแล้วเด้อเสียแต่ฮีตของเนาะค่าดองบ่ได้ซ้ำเจ้านั่นบ่ได้ค่าดองลูกสาวนะลูกสาวที่ไอ้2 ล้าน2 ล้านแต่ดนแล้วมันเยอะได้ลูกได้ล้านโอ้2 ล้านค่าดองตะกอนแต่ก่อนทีนี้เจ้าก็อยู่ผู้เดียวเนาะเจ้าก็เนาะชาวปีไหนเลยลูกแม่อยู่เดียวนี่ชาวปีไหนอยู่ผู้เดียวเอาข้าวนี่ใช่มากินไหมเฒ่าข้าวเฮ็ดให้นะลูกเจ้าเฮ็ดให้เจ้าก็ไว้บ่เฮ็ดผู้เดียวเจ้านี่ก็ไว้บ่ได้ไว้เฮ็ดบ่ได้กวางเฮ็ดน้อยเฮ็ดน้อยเฮ็ดให้นี่ก็ตำข้าวเองโอ้ตำข้าวเองเอาพื้นเองหาฟืนเองเฮ็ดกินเองเฮ็ดกินเองไปช้อนปลาเองโอ้มีลูกหลานอยากอยู่บ่มีลูกบ่มีหลานหลานก็บ่มาอยู่นำเนาะบ่อยู่แม่อันเว้าก็ให้ตำให้แม่ทำหาลูกอยากให้มาตำข้าวให้ก็บ่อยากเนาะบ่อยากโอ้หลานก็เนาะหลานเกิดอันแล้วลึกแม่เฒ่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวท่านผู้ชมเนาะแม่เฒ่าชื่อใดก็แม่เฒ่านะชื่อตะน้อยชื่อเจ้านะชื่อเจ้านะชื่อตะน้อยมันชื่อแม่ชื่อเจ้านะชื่อตะน้อยชื่อตะน้อยโดยนางเมาะเกินอายะยังซะเกินอายะดาแม่เฒ่าดาเนาะแม่เฒ่าดาท่านผู้ชมเพิ่นอยู่ผู้เดียวท่านผู้ชมนี่สานสวิงแลกเปลี่ยนสิน
เฮ็ดให้พื้นน้อยๆ ชั้นในก็ชั้นในก็ช่องพื้น โดย ชั้นลอยก็พื้นหนึ่งชเวงก็พื้นหนึ่ง สินมุกนะสินมุกนะ เออ สินมุกละพื้นสวิงพื้นหนึง โอ้นี่แต่ว่าสะอาดสร้างเลยสะอาดสร้างเลยบริเวณเฮือนแม่เฒ่าเพิ่นนี่คกเพิ่นตำข้าวท่านผู้ชม ผู้เดียวมัดจะอยู่นั่น โด แห ย ละลูกคอยนี่แหละผู้เดียว โดยนี่เฮือนเพิ่น คนเฮือนคอย บริเวณเฮือนแม่เฒ่าเพิ่นสะอาดสร้างเลยท่านผู้ชมอันนี้คือสิแม่นทางขึ้น ก็ได้สะอาดหรือมันไม่ให้หญ้าลาย โดยหญ้าหลายเพิ่นว่าแถวนี้ก็มีต้นมะฮอกต้นมะฮุ่งเพิ่นโอ้มีต้นมะฮุ่งต้นกล้วยอยู่เล่นให้แม่เฒ่าเพิ่น ยกเจาะไปนะยกเจาะไปนะแม่ละ เจาะลูก อืม มันกระปีตุนไอ้ เอาให้เบิ่งบริเวณโอ้หลายป่องเนาะเฮือนเราก็หลายทางเขา เจ้าว่า อัดที่เอ้ยปองใน เฮือนผู้ใดตั้งไว้ให้นี่เฮือนนี่ ลานรู้ คนมาเฮ็ดไว้ให้เนาะ เฮ็ดให้ อืม สองคนรู้ เคย ผู้ สองเคยเนาะสองเคย ย สองเคยมาเฮ็ดให้แม่เฒ่า ก็ อยากอยู่ไปยากลานน่ะคือกันไปยาก หลานก็ อ บ่ ยู่ อยู่ นำแม่ ลูกก็ เฒ่า บ่มาอยู่ อืม อืมแม่เฒ่าก็ได้ใช้ไฟบ่มีบ่ไฟฟ้าอยู่เฮือน บ่มี บ่มีเนาะ อืม เจ้าใช้หยังซะมันจังหุ่งเจ้าใต้หยัง บ่มีหุ้ม เจ้าใต้หยัง บ่ตายยัง ตะเกียง โค บ่ ม ตะเกียงหรือไฟฉาย โคม โคมคือไฟฉายท่านผู้ชมใส่ไฟฉายเอาเนาะโซลาร์เซลล์ก็บ่มีเนาะ บ่มี โอ้เบิ่งเขาสิหาเบิ่งอีกตัวหนึงบริเวณของเพิ่นใต้ต้นไม้ใหญ่นี้บ่มีไฟฟ้าบ่มีสายไฟฟ้าเข้ามาเด้อ่าบ่มีไฟบ่มีโซลาร์เซลล์ก็บ่มีไฟฟ้าก็บ่มีบ่ได้เข้ามามีแต่ใช้ไฟฉายโคมไฟฉายโคมเนาะแสดงว่าต้องกินข้าวแต่เว้นแน่เนาะ อ่า กินข้าวแต่เว้นเนี่ยบ่มีไฟเด้ อ่ากินแต่เป็นเอ้ยลูกเอ้ย เลย มืดได้กินนะ อืม ว่าเป็นกินและมืดนะ ไปหาอยู่หากินแบบใดแม่เฒ่าไปซ้อนบ่ ไปช้อน จะไปซ้อน ปลา โอ้ตำหวยนี่เนาะ หวยชำไหนหวยไหน ปลาน่ะ ชำไหน ปลาน้อยๆหั่นละ โอ้น้อยปลากังปลาดุกกิ๊ก โดย บ่มีไง โดย เจอหาหน่อไม้ อ๋อ หาชานกิน หาสาร ชำนาญเลยแกงกินชำนาญเลย โดยห้องน้ำห้องในก็บ่มีเลยเด้อแม่ บ่มี เฒ่าเนาะ โอ้ให้บ่มีเลยกิน บ่มี ดู ดินเจ้าเองเนาะ อืม ดินเจ้าบ่หรือว่าขออยู่นํเขากระแตะน่ะ กระแตตังวิลไหน กระแตไม่เบิ่มบ่ กระแตตังวิลไหนคือ เออ บ่มันจิตกระหมอก็เอาไหน โอ้ เออ มาจิต10 ปี เออ 10 ปีแต่ก่อนอยู่บ้านใดแต่ก่อน บ้านพร้อม บ้านพร่องพร่องพุ่น อืม อยู่บ้านอยู่พร่อง ก็ช่วยตายเจอ เออ อยู่เป็นไหน พอเฒ่าเสียแล้วก็มาอยู่พี่เนาะ เออ อยู่พี่10 ปีท่านผู้ชมดินนี่ก็ดินในบ้านเพิ่นปั้นให้อยู่เนาะ เออ ชาวบ้านเพิ่นปั้นให้อยู่ท่านผู้ชมเนาะอยู่ได้แต่ขายบ่ได้เนาะ เอออยู่ได้ขายบ่ได้โอ้ยลูกเอ้ย โดย เงินเดินเขา โดย อยู่คือเขาให้อยู่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองเลยนะแม่เฒ่าเนาะ ยันกินเอง เฮ็ดได้จังได้เงินซั่นได้เงินซื้ออาหารซื้อนี่อยากซื้อปลาน้ำเวียดอยากซื้อซีนนี่เฮ็ดได้จังได้เงิน บ่ได้ชื่อบ่ชื่อ บ่ซื้ออ่ามีแต่แลกเปลี่ยนตัวนี้เอาแล้วเนาะ เป็นไหนอันก็ให้เงินอันก็ให้ชิ้น คันขายได้พื้นเท่าไรสวิงนี่ ช่องแชน 200,000โอ้แพงกันไปเฒ่าเนาะแพง คอ เนาะ น้ำเพิ่นน่ะลูกเอ้ย สวิงเนี่ยท่านผู้ชมแต่ก่อนบ่จอยซื้อเนี่ยประมาณเท่าไรวะหลายปีก่อนแล้ว5 ปี 6 ปีก่อนประมาณ100,000นี่แหละ เออ แต่ก่อนซื้อ เออ
อันนี้เด้ได้มันนี่ไปซื้อไม่เท่าเฮ็ดได้จังได๋นี่ตัวนี้ซื้อใช่ ชื่อเวียด ซื้อในเวียดเนาะ ลูกเช้าอ่ะชื่อไห้ ลูกสาวซื้อให้โดย อืมลูกเช้าแม่ทิ้งอ่ะบ้านตะนาง โดแต่ว่าศาสตร์อยู่บริเวณเฮือนซานแท้นี่เนาะ เคยมักปั๊บยอมก็หยาสิ เสียเอาไม่เท่าเสียหญ้าแท้นี่บ่ให้ยุ่งก็ยังเข้ามา เออ ตำข้าวเองก็ได้เนาะไม่เท่าเนาะ ตำด้วยโอ้โตตำ คื ข้าวน ในลูกก็ต โดย ำดึงเข้าอยู่ หนึ่งข้าวในกล่องที่ล่างนี้ท่านผู้ชมขออนุญาตได้ไหมเท่าเด้อนี่มียังเพิ่นเด้อนี่อาหารการกินรอบ่นี่ เออ มักกับพักกับยอดกับใบมันตายเลยเนาะโอ้นี่ปลาทูแห้งเพิ่นซื้อเนาะกินหลายมื้อแล้วปลาทูแห้งนี่เนาะ แต่นี่โยอันได้ไหม ที่นี่เวียดอีก เวียดให้ก็ชามา5,000กันให้เลย โดย5,000แล้วเขาให้เลยเนาะ แต่นี่5,000ก็ให้เลยฉะนั้นก็นี่ก็นุ่งชิ้นนี่อาบนี่ก็อาบเวียดก็เป็นนี่เอ้ย เพิ่นเขามาให้บ่หรือเขาขายให้ อย่าง เสื้อผ้านี่ เขาให้เวียดให้ อืมเวียดให้เนาะเวียดให้ได้นุ่ง เสื้อผ้าผ้าห่มกลางมุ้งนอนกลางมุ้งอยู่บ่ แต่เบิ้นกลางมุ้ง กลางมุ้งแล้วไม่เท่าเอ้ยช่วงนี้ยุงลายเลยหน้าฝนนี่เป็นไข้เลือดออกเลยอันตรายเลยไข้ยุงลายนี่ย่านเลย ไปหากินไปชอนป่าโอ้ยอยากตายสิโอ้เท่านะว่าวเดียวเด้เป็นป่าสิ จมผู้เดียวนะบนผู้เดียวนะเนาะเมื่อยแห้งเนาะ โอ้ไปเกล็ดขอกเลาะก็ไปหาหน่อไม้นะเกิดบอลน้ำเกิดบอลผู้ไปไปเอ้ยขมังลูกอันไห้กะโอ้ยไห้น้ำปุ่นมอกะหกงวดมันจังไป เฮิงแล้วเขาจังยืนให้เนาะ โอ้ไปกะชำเทื่อไปกะชีเทื่อชำนั่นด้วยลูกไห้มาไห้ไปย่างมาได้รถแม่ มีแต่ย่างแล้วไปหาอยู่หากินไปหันไปนี่เนาะ ย่าง ไปหาลูกสาวก็ไปอยู่บ่ไปอยู่ ไปย่าง ย่างไปก็ประมาณ8 กิโลท่านผู้ชมไปหาบ้านลูกสาวเรา ตะนางน่ะชำกี่โดยเดี๋ยวมันมีป้ายอยู่หันบอกเลยป้ายหลักกิโลบอก ป้ายตะดังป้ายหลักตะดังลัก ไปหากินนี่จมผู้เดียวแล้วเนาะอยากตายเด้เนาะมันเมื่อยบ่มันอันนั้นบ่ เมื่อยไปตามผูตามผ้าเจอตามน้องน้องน้อยน้องใหญ่ไปอยู่นี่ทุ่งนี้ ขึ้นภูไปแล้วเจอหินกันนี่ขึ้น โดยช้อนก็บ่มียังมีแต่กระปูกับปลากังสำนันเด้ยได้ปลากังปลาคอกังเลยท่านผู้ชมแล้วก็กระปูพวกเหนียวพวกหยังไงเนาะอายุจักเท่าไรเดียวนี่ฮู้จักบ่บ่ฮู้แล้วลงอายุแล้วเนาะบ่ฮู้มาอายุลูกโดยลาวๆได้แล้วประมาณ60 ปีคันบอกก็เลทๆมากก็55เพราะว่าเพิ่นคนลำบากเลยจะเฒ่าไว้คิดว่าในแม่เฒ่านี่คิดว่าไม่ยังเจ้ายังอยากได้อะไรณปัจจุบันนี่แบบจำเป็นอะไรสำหรับเจ้าแม่เฒ่าจำเป็นอะไรในเฮือนเจ้านี่จำเป็นนะจำเป็นอะไรคิดว่าโอ้คันมีผู้ช่วยเหลือนี่ข้าวกินกับเครื่องนุ่งเนอะลูกข้าวกินบ่สำคัญเลยข้าวกินเนาะข้าวกินกับเครื่องนุ่งประหมประหารฉะนั้นเฮือนไหนกินโอ้คอยกังขอบใจลูกเฮ็ดเฮือนชำนีคนเดียวเนี่ยช่องคนลูกจงลูกเคยเฮ็ดไห้เลยขอบใจลูกเคยโอ้ มันก็ธรรมดาแล้วลูกเคยกับลูกอันสาวก็มาเฮ็ดให้แม่ดอกนี่เราว่าขอบใจเด้เอาฮะเชิญเขาเนาะเชิญขอบใจลูกเคยลูกสาวคนขอบใจลูกเคยลูกชาวที่เฮ็ดมาเฮ็ดเฮือนให้มาให้แต่ว่าแม่เฒ่าจำเป็นให้มัน
เขากินเนาะเขากินเครื่องนุ่งผ้าห่ม อ้อ อ๋อพื้นไฟได้บ่นั้นบ่แบบกลางคืน พื้นไฟcái tay khôm cái ôi ใต้ไฟสายเอา พื้นไฟcái tay cái trái โดยยังก็ยังสารอันนี้ไว้คือเก่าเนาะยังสารแลกเปลี่ยนเอาเนาะโดยดีแล้วเธอ khănไปเงินจะจับไข่คือมั่งคันลูกไปได้ไห้คันปันจับไข่ไปหงมอก็จงปีกายเนี่ยลูกไปหงมอแต่ก็บ่มีเงิน เวลาเจ็บไข้ให้ได้จังติดต่อเขาได้ให้ไผโทรไปหาบอกไผบอกคนไทยบ้านบ่ เรื่อยๆคนไปคนไป เรื่อยเนาะคนเขาไป เรื่อยๆคู่มือคู่ ฝากความไปเนาะ เออ บอกว่าแม่เฒ่าบ่สบายเด้อบัดนี้บ่ โดย เอาจะได้ก็สู้ๆแต่ถือว่าสะอาดซ่านแล้วแถวเฮือนแม่เฒ่าแถวนี้ก็สะอาดแล้วมีแต่ทั้งพุ่นแล้วยังเป็นหญ้าอยู่ปลูก เป็นยาเกหลายแต่คือมักเนี่ยในนั่นลูกเอ้ย เลย มาทุกยาก เฮือนครัวก็บ่มีเนาะมีแต่เอาตรงที่ล่างนี่เป็นเฮือนครัวนะแม่เฒ่าเนาะ คือบ่ยากเฮ็ดกินอยู่เฮือน แม่นแล้วมันห้องเดียวมันก็บ่นอนพร้อมถึกแล้ว มันต้องมีอันเกาะเกยออกบ่เฮ็ดเฮือนคอกเฮือนครัวคุณนี่เขาจงประตูพุ่นเนาะ เคยบ่ได้เฮ็ดให้ เขาเฮ็ดให้ซำนี้เพราะว่า โดยเอ้าท่านผู้ชมที่รับชมคลิปอยู่เนาะในช่องบ่าวจอยนี้ท่านผู้ชมเนาะอยู่กับแม่เฒ่าเพิ่นเนาะแม่เฒ่าดาท่านผู้ชมเนาะเฮาก็ได้บังเอิญมาพบพ่อเพิ่นอ่ะนั่งนํกันเฮา บังเอิญมาพบพ่อเพิ่นท่านผู้ชมเนาะบังเอิญมาพบพ่อแม่เฒ่าดาเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเนาะลูกสาวเอาผัวเบิดท่านผู้ชมเด้อสองสาวก็ไปอยู่นำผัวหมดเนาะดังในคลิปที่เพิ่นเว้ามาท่านผู้ชมเนาะถือว่าเป็นการพบพ่อเพิ่นแบบโดยบังเอิญเนาะโอเคแล้วท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ก็อยากช่วยเหลือ เจ็บไข่เจ็บขมังคืออยู่เฮือนโอ้ย อยากช่วยเหลืออยากแบ่งปันยังให้เพิ่นก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเป็นสะพานบุญให้หรือว่านำพาเขามาให้กับแม่เฒ่าดาเพิ่นเนาะเพิ่นว่าของจำเป็นมันข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้าเพิ่นว่าเนาะแต่เราเห็นอีกหลักหนึ่งที่อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นก็แม่นไฟเนาะไฟเนาะแสงสว่างว่าซั่นซะท่านผู้ชมเนาะก็คือจะแม่นโซลาร์เซลล์แหละสำหรับเพิ่นเนาะท่านผู้ชมก็ฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านเนาะอยู่ทางเมืองไทยหรือว่าทางต่างประเทศต้องการอยากช่วยเหลือเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อท่านผู้ชมหรืออยากแบ่งอยากทำบุญอยากเฮ็ดทานเนาะก็ติดต่อเข้ามาได้ท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะขอจบไว้สำนี้เด้อท่านผู้ชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีสบายดีเอาแม่เฒ่าสบายดีนะนึงยกมือสบายดีได้อยู่บ่ น่ะ นกสบายดีป่ะนี่ สบายดี เก่ง